ลุ่มเด็กฝึกทีลิซ่าชื่นชมเจนนี่การันตีฝีมือพี่น้องอักมิลชื่นชมในเสียงร้องรุ่นพี่ในค่ายอย่างวินเนอร์ก็ชื่นชอบพวกเธออย่างมากและที่สำคัญยังฮยอนซอกก็ได้ร่วมคัดเลือกพวกเธอด้วยตัวเองพวกเธอคือกลุ่มเด็กฝึกพรสวรรค์สูงที่ผ่านการประเมินรายเดือนอย่างยาวนานกว่า4ปีหลังจากที่ผ่านการคัดเลือกด้วยอัตราส่วนราวๆ 1,000 ต่อ 1พวกเธอคือเกิร์ลกรุ๊ปที่สแตนตึกดำต่างรอคอยรอแล้วรอเล่าจนในที่สุดพวกเธอก็ได้เดบิวต์ในฐานะวงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นน้องของ 2NE1 และ Blackpink พวกเธอคือ Baby Monster 7 สาว All Rounder ที่จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในรอบ 7 ปีของค่าย YG Entertainment พวกเธอนั้นจะมาเขย่าวงการเพลง K-POP ท่ามกลางการแข่งขันสุดดุเดือดอย่างแน่นอนเรื่องราวของวง Baby Monster เป็นยังไงนั้นสมาชิกมีใครบ้างโอติ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับอันยองสวัสดีครับทุกคนเรื่องราวของ Baby Monster นั้นเริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายปี 2019 และต้นปี 2020 เมื่อ Blackpink กำลังโด่งดังแบบสุดขีดและกลายเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกณเวลานั้นเองวันที่ 12 ธันวาคม 2019 ทางด้านค่าย YG ได้มีการทำการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าที่มีชื่อว่า Baby Monster และถัดมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2020 ก็ได้จดทะเบียนอีกหนึ่งชื่อด้วยในชื่อ Baemon อีกทั้งได้ตอกย้ำข่าวลือของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่โดยจีซู Blackpink ได้กล่าวถึงด้วยในการสัมภาษณ์ว่าชื่อวง Baby Monsters มีโอกาสจะเป็นชื่อของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่ายและในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 นี้เองได้มีการปรากฏตัวของ2เด็กฝึกชาวจีนจากค่าย YG ซึ่งก็คือเจนหวังและวิกกี้เวยผ่านรายการ Youth with You 2 หรือ Idol Producer ซีซั่น 3 รายการ Idol Survival ของจีนซึ่งชื่อ Baby Monster ได้ปรากฏอยู่ในโปรไฟล์ของทั้งคู่นอกจากนี้ทั้ง2คนก็ได้แนะนำตัวเองโดยใช้ชื่อ Baby Monster นี้ด้วยในตอนแรกของรายการก่อนที่ทางด้านเจนหวังจะตกรอบไปด้วยอันดับที่ 69 ส่วนวิกกี้เวยก็ได้ตกรอบด้วยอันดับที่ 16 ถัดมาในปลายปี 2020 ก็เริ่มมีรายงานว่า YG จะเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในช่วงต้นปี 2021 วันที่ 1 มีนาคม 2021 คังซึงยุนหรือยุนวินเนอร์ได้ถูกถามระหว่างการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเสียงร้องในเพลงอายาซึ่งเขาได้ตอบว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของสมาชิกวง Treasure และสมาชิกในอนาคตของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่าย YG นั่นก็เป็นสัญญาณว่าพวกเธอมีโอกาสเดบิวต์เร็วๆนี้ทางด้านของโนฮียอง CEO ของ YG Foods ยังได้หลุดสปอยล์มาด้วยว่าเด็กฝึกสาวเหล่านี้มีความโดดเด่นไม่ธรรมดามีความสามารถมากๆราวกับมีเจนนี่10 คนเลยทีเดียวและยังได้มีภาพหลุดในภาพห้องซ้อมของ YG ที่ได้แชร์กันต่อมาซึ่งเป็นชื่อตัวย่อภาษาอังกฤษที่หลายคนก็เดาไว้ว่าเป็นชื่อของสมาชิกที่ได้ถูกเขียนเอาไว้บนกระดาษและต่อมายังได้มีภาพถ่ายของลิซ่าพาริตาและชิกิต้าได้อยู่ด้วยกันที่ร้านอาหารไทยที่เป็นร้านอาหารไทยในเกาหลีแต่เรื่องราวของการเดบิวต์มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นสุดท้ายในปี 2021 การเดบิวต์ก็ไม่เกิดขึ้นและก็มีข่าวว่าจะเดบิวต์อยู่เรื่อยๆจนล่วงเลยไปถึงปี 2022 ที่มีข่าวว่าจะเดบิวต์โดยจูอูแจได้หลุดสปอยออกมาด้วยผ่านรายการ Omniscient Interfering View แต่สุดท้ายแล้วในปี 2022 ปีที่มีการแข่งขันของวงเกิร์ลกรุ๊ปดุเดือดมากๆ YG ก็ยังไม่ได้เดบิวต์ Baby Monster ออกมาแม้จะมีข่าวลือว่ามาแน่ๆในช่วงครึ่งปีหลังและสุดท้ายก็จะจบปี 2022 หลังจากที่ได้เลื่อนวันเดบิวต์มาเป็นปีมีการเปลี่ยนไลน์อัพของเด็กฝึกอยู่ตลอดเวลาในที่สุดวันที่ 30 ธันวาคม 2022 YG ได้ปล่อยรูปโปสเตอร์ YG Next Movement ที่เราได้เห็นเงาของสาวๆทั้ง 7 คนเป็นการยืนยันว่าพวกเธอมาแน่ๆแล้วก่อนจะเข้าสู่ปีใหม่วันที่ 1 มกราคม 2023 YG ก็ได้ปล่อยวิดีโอเทรลเลอร์ของวงซึ่งยืนยันว่าจะใช้ชื่อ Baby Monster และในวันเดียวกันนั้นก็มีรายงานว่าก่อนการเดบิวต์จะค่อยๆแนะนำสมาชิกและเปิดเผยเห็นความสามารถก่อนโดยทางด้าน YG ได้ทยอยปล่อยคลิป Live Performance เริ่มจากวันที่ 12 มกราคมปล่อยวิดีโอของสมาชิกคนแรกฮารัมที่ได้แสดงเพลง Let Me Love Youตามด้วยวันที่ 16 มกราคมปล่อยคลิปอาฮยอนในเพลง Sway With Me ถัดมาวันที่ 19 มกราคมได้ปล่อย Dance Performance วิดีโอของ 5 สมาชิกรุกะ ฮารัม อาซะ โรราและอาฮยอนในเพลง Young Moneyวันที่ 23 มกราคมปล่อยคลิปวิดีโอของชิกิต้าในเพลง Bedroom
She'll crying in your bedroom, 'cause I've gone and left you. ต่อมาวันที่ 26 มกราคม ปล่อยวิดีโอของอาสะในเพลง Look Alive Promise with you that too bad. 마지막까지 got socks on. Every time I hit it, she be like, Wagwan. วันที่ 30 มกราคม ปล่อยวิดีโอของโรราในเพลง For Feet It's about time we wrap that thing up. Whoa. Say so. ตามด้วยเพลง What Other People Say ของภาริตาในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 'Cause I care more about what other people say. ก่อนจะปิดท้ายด้วยวิดีโอเพลง Feel Good และ Gowola ของรุกะในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ Want a bad boy to make me feel good. Yeah. About that guala. Yeah. Everybody in the streets they know. และในเวลาต่อมาก็ทยอยปล่อยคลิปแนะนำตัวของสมาชิกทั้ง 7 คน รวมถึงคลิปสั้น Character Playlist ที่จะเผยให้เห็นชีวิตประจำวันบางส่วน แต่การเดบิวต์ของเบมอนก็ไม่ง่ายขนาดนั้น ประธานหยางได้บอกไว้ว่าวงจะไม่เดบิวต์ด้วยสมาชิก 7 คน โดยจะมีการปล่อยคลิป Last Evaluation ซึ่งจะเป็นการทำภารกิจสุดท้ายของเด็กฝึกทั้ง 7 โดยเริ่มลงคลิปตอนแรกวันที่ 10 มีนาคม ก่อนจะไปสู่เรื่องราวของ Last Evaluation เราไปทำความรู้จักกับเด็กสาวทั้ง 7 คนกันดีกว่า คนแรกลุกะหรือชื่อจริงคาวาอิรุกะเกิดวันที่ 20 มีนาคม 2002 สาวญี่ปุ่นพี่ใหญ่ของวง เธอชอบการเต้นและเริ่มเต้นตั้งแต่อายุ 6 ขวบ อีกทั้งยังเคยผ่านการเป็นไอดอลมาแล้ว โดยได้เดบิวต์ที่ญี่ปุ่นในนามยูนิต Blue Class จากวงเกิร์ลกรุ๊ปชิบุซันโปรเจกต์สังกัดค่าย Platinum Production โดยเธอเดบิวต์วันที่ 26 มีนาคม 2017 นอกจากนี้ได้มีผลงานปรากฏตัวใน MV เพลง Happy Halloween ของอุเอดะอัซึมิอีกด้วย ก่อนที่เธอจะตัดสินใจออกจากวงในปี 2018 ซึ่งเวลาต่อมาในปีเดียวกัน เธอก็ได้ออดิชั่นเข้ามาอยู่ค่าย YG โดยได้ใช้เพลง Smoke My Dope ของ Lil Pump ในการออดิชั่นรอบแรก และเพลง Top Off ของ DJ Khaled featuring JC, Future และ Beyonce ความสามารถพิเศษที่เป็นจุดแข็งของเธอก็คือการเต้นที่ได้รับการยอมรับจากลีจองซึ่งเธอก็ต่างจากเด็กฝึกหลายคนที่ได้เข้ามาเพราะถือว่ามีพื้นฐานที่ดีและหลังจากที่ได้ฝึกฝนก็สามารถพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งในเรื่องของการเต้นการแสดงทางสีหน้าทักษะการร้องและการแรปโดยเฉพาะสไตล์ฮิปฮอปที่มีความ YG สูงมากๆเธอมีน้ำเสียงสุดเท่ทำให้มีน้ำเสียงการแรปเป็นเอกลักษณ์นอกจากนี้ยังสามารถแต่งเนื้อท่อนแรปได้เองอีกด้วยซึ่งได้นำมาใช้ในการประเมินรายเดือนพร้อมกับได้รับคำชมด้วยความที่มีอายุมากสุดในทีมนี้บวกกับการที่เธอต้องมาฝึกที่ต่างประเทศเป็นเวลานานเพียงตัวคนเดียวแน่นอนว่าเธอนั้นก็มีความกังวลอยู่ไม่น้อยแต่กำลังใจที่ดีจากครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ทำให้เธอนั้นสู้ต่อเธอถือว่าเป็นสาวที่เต็มไปด้วยความสามารถและเสน่ห์ที่เหลือล้นแฟนเพลงจะต้องชื่นชอบและหลงรักเธอมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของลูกกะเธอเป็นพี่ใหญ่ของวงที่บางทีก็ทำตัวเหมือนน้องเล็กเธอชอบดื่มนมทุกเช้าชอบกินไข่ต้มในซาวน่าโดยบอกว่าอร่อยมากกว่าเธอเล่นพิลาทิสเพื่อให้มีบอดี้ไลน์ที่ดีเสริมสร้างกล้ามเนื้อและการทรงตัวที่ดีมากขึ้นซึ่งจะช่วยในด้านของการเต้นหลังจากที่เธอเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเธอได้จริงจังกับการดื่มกาแฟมากขึ้นและหลังจากที่ฝึกหนักกับ YG มาราว 5 ปีเธอได้ทำความฝันของเธอให้เป็นจริงแล้วคนต่อมาภาริตาหรือชื่อจริงภาริตาบุญภักดีทวียศเธอมีชื่อเล่นจริงๆว่าลูกแพรหรือแพรเกิดวันที่ 26 สิงหาคม ปี 2005 เด็กสาวชาวไทยที่เกิดและเติบโตที่กรุงเทพมหานครเธอได้ผ่านการศึกษาที่ Rugby School Thailand และโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีภาริตาเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อย่างเด็กโดยเริ่มจากการเป็นนางแบบเด็กผ่านเวทีการประกวดและคว้ารางวัลมาแล้วมากมายเช่น Miss Popular Vote จากเวที Miss Teen Thailand 2018 Talent Kids and Teen 2018 Asia Junior Fashion Runway 2018 รางวัลแกรนด์ไพรส์ชนะเลิศเดินแฟชั่นโชว์ระดับอินเตอร์ในปี 2019 ที่ประเทศจีนเหรียญเงิน Asian Pacific Art Fest 2019 และ Global Fashion Show 2019 เป็นต้นเธอนั้นยังมีความสนใจในวงการเพลง K-POP และมี Blackpink เป็นโรลโมเดลโดยเฉพาะลิซ่าที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญโดยระหว่างที่ยังอยู่ประเทศไทยเธอก็เรียนเต้นและร้องเพลงอย่างจริงจังอีกทั้งมีผลงานคว้ารางวัลชนะเลิศ Street Dance Junior จาก IDO World Dance Cups 2018 ที่ประเทศเกาหลีมาแล้วด้วยอีกทั้งยังได้ผ่านการเข้าร่วมรายการ Idol Paradise ที่ออกอากาศทางช่อง 3 ก่อนที่เธอได้ตัดสินใจออดิชั่นกับทาง YG โดยเลือกใช้เพลง How You Like That ของ Blackpink ก่อนจะได้รับเลือกจากผู้สมัครกว่า
1226 และได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2020 ในช่วงแรกที่มาอยู่ที่นี่เธอนั้นไม่สามารถพูดเกาหลีได้เลยอีกทั้งต้องมาอยู่ในระบบการฝึกของค่าย YG ที่หนักหน่วงมากๆทำให้เธอปรับตัวหลายอย่างและหลายๆด้านเพื่อเติมเต็มในส่วนที่เธอยังขาดก่อนจะค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยได้มีครอบครัวเป็นกำลังใจสำคัญก่อนที่เธอจะเป็นเด็กฝึกประมาณ 2 ปีครึ่งและกำลังเตรียมตัวเดบิวต์กับ Baby Monster ความสามารถที่เป็นจุดแข็งของเธอก็คือเสียงร้องที่มีความเป็นเอกลักษณ์ร้องเสียงสูงได้ดีและมีความทรงพลังอีกทั้งยังมีรูปร่างสัดส่วนที่ดีมีรูปลักษณ์ราวกับหลุดมาจากการ์ตูนดิสนีย์ถึงขนาดที่อย่างฮยอนซอกยังได้กล่าวชื่นชมเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของพาริตาเธอสามารถเล่นกีตาร์ได้ And if you think that I'm still holding on เธอสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและนอกจากภาษาเกาหลีกับไทยแล้วยังสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยกิจวัตรประจำวันของเธอคือล้างหน้าบำรุงผิวหน้าอยู่เสมอหลังจากที่เดินทางจากบ้านเกิดประเทศไทยมาฝึกฝนที่เกาหลีกว่า 3 ปีพาริตาเด็กสาวผู้มีลิซ่าเป็นไอดอลก็กำลังเดินหน้าทำความฝันของเธอให้สำเร็จคนต่อมาอาสะหรือเอนามิอาสะอีกหนึ่งสาวญี่ปุ่นของวงเกิดวันที่ 17 เมษายน ปี 2006 เธอนั้นมีความฝันที่อยากจะเป็นนักร้องตั้งแต่อยู่ชั้นป .2 ซึ่งครอบครัวของเธอนั้นก็ให้การซัพพอร์ตโดยเรียนเต้นอย่างจริงจังคุณแม่ของเธอยังเป็นแฟนคลับของวง Block B อีกด้วยอีกทั้งเธอยังเคยผ่านการแสดงเพลง Very Good ของ Block B ตอน 7 ขวบทำให้รู้ว่าเธอนั้นชอบการอยู่บนเวทีมากแค่ไหนก่อนที่ต่อมาจะได้ฟังเพลงของ Blackpink และชื่นชอบมากๆทำให้เธอหลงใหลในสไตล์ฮิปฮอปมากขึ้นไปอีกนอกจากนี้เธอยังเป็นเด็กกิจกรรมที่นอกจากการเรียนเต้นในโรงเรียนสอนเต้นแล้วยังได้ผ่านการเล่นละครเวทีมาแล้วด้วยก่อนที่เธอจะได้ทำตามความฝันในการเป็นศิลปินไปออดิชั่นเข้าสู่ค่าย YG ในปี 2018 โดยเลือกใช้เพลง Weekend Warrior ของ 80 Kids หลังจากที่ผ่านการออดิชั่นเธอก็ได้มาอยู่ที่เกาหลีและได้เจอกับรุกกะที่ได้คอยช่วยเหลือเธอและเป็นที่พึ่งพาให้กับเธอข้อสอบพิเศษของเธอที่เป็นจุดแข็งก็คือสไตล์การเต้นแบบฮิปฮอปทักษะการแรปแบบลัวลิ้น Caribbean, oil, sex, speedy, candy, chocolate, chip, now I let it jolly, Mrs. Stick to bubble gum and watermelon มีจังหวะที่ดีในการแรปซึ่งเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเธอรวมถึงการมีอารมณ์ร่วมไปกับเพลงนอกจากนี้มีความสามารถในการแต่งเพลงโปรดิวซ์เพลงเองได้ด้วยเป็นคนที่เรียนรู้ไวและต้องการความสมบูรณ์แบบเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของอาสะตอนนี้เธอสามารถพูดภาษาเกาหลีได้ดีและพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วอีกด้วยเธอเป็นคนที่ถนัดมือข้างซ้ายหลังจากเป็นเด็กฝึกมาราว 5 ปีเธอก็สามารถทำตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เด็กให้เป็นจริงขึ้นมาได้เลยคนต่อมาอาฮยอนหรือชื่อจริงจองอาฮยอนเกิดวันที่ 11 เมษายน 2007 ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ Halim Arts High School สาขา Applied Music อาฮยอนสาวน้อยเสียงใสเธอนั้นชื่นชอบการเต้นตั้งแต่อายุ 5 ขวบซึ่งพ่อของเธอก็ซัพพอร์ตเธอเสมอและได้มีวิดีโอสมัยเด็กเยอะมากๆที่ถ่ายโดยคุณพ่อด้วยความที่ชอบเต้นนี้เองเธอจึงได้ไปเรียนเต้นอย่างจริงจังที่สถาบัน Ara Dance Academy ไม่เพียงแค่นั้นเธอได้ผ่านการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาจีนตั้งแต่อย่างเด็กทำให้สามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่วทั้ง 3 ภาษาโดยการเรียนภาษาอังกฤษที่สำคัญของเธอก็คือการดูหนังต่างประเทศโดยเฉพาะการ์ตูนที่เป็นซับไตเติลอังกฤษเธอมี Blackpink เป็นแรงบันดาลใจสำคัญของการเป็นศิลปินซึ่งเวลาต่อมาเธอก็ได้มาออดิชั่นกับทางค่าย YG โดยเลือกใช้เพลง The Show ของเลงก้าก่อนจะผ่านเข้าเป็นเด็กฝึกในช่วงธันวาคม 2018 โดยเธอนั้นเป็นเด็กฝึกมากว่า 4 ปี ก่อนจะถูกเปิดตัวความสามารถพิเศษของเธอที่เป็นจุดแข็งก็คือความสามารถรอบด้านทั้งการร้องการแรปและการเต้นโดยเฉพาะในเรื่องของการร้องเธอนั้นมีช่วงเสียงที่กว้างอีกทั้งยังมีทักษะความผู้นำที่สูงและยังโดดเด่นในเรื่องของภาพลักษณ์ซึ่งสามารถเป็นเซนเตอร์ของวงได้เลยเรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของอาฮยอนตอนอยู่ที่โรงเรียนเธอเป็นสาวสุดป๊อปเธอเคยผ่านออดิชั่นของ JYP กับ Banana Culture มาแล้วด้วยเธอเป็น all rounder ของวงครบเครื่องจนครูฝึกหลายคนยกให้เธอเป็น S ของกลุ่มหลายคนบอกว่าเธอมีความน่าคล้ายกับคิมการัมและอารัน 50-50 เธอนั้นออกกำลังกายหน้าท้องหนักมากเพื่อไม่ให้พุงออกอาฮยอนคือหนึ่งในไอดอลที่ต้องจับตาเส้นทางของเธอต่อไปนับจากนี้ด้วยความสามารถสุดล้นเหลือของเธอจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้นำของวงการในอนาคตอย่างแน่นอนคนต่อมาฮารัมหรือชื่อจริงชินฮารัมเกิดวันที่ 17 ตุลาคม 2007 เธอเป็นหนึ่งคนที่เรียนที่ Halim Arts High School ในสาขา Applied Music และมีดีกรีได้รับทุนการศึกษาอีกด้วยฮารามเริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุเพียง 2 ขวบโดยได้เป็นนางแบบเสื้อผ้าเด็กนอกจากนี้ก็ผ่านทั้งงานโฆษณางานการแสดงมาแล้วด้วยเธอออดิชั่นเข้าสู่ค่าย YG ในปี 2018 และได้เข้าเป็นเด็กฝึกในเดือนสิงหาคมโดยออดิชั่นมาด้วยเพลง Good Time ของ Old City and Khalil Ray Jespen และใช้เพลง Look ของ Red Velvet ช่วงแรกนั้นเธออาจจะยังไม่เก่งเท่าคนอื่นแต่เธอพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเธอได้เสริมพื้นฐานตัวเองด้วยการเช่าสตูดิโอเพื่อที่ฝึกซ้อมเต้นเองในวันหยุดบางวันได้ซ้อมหนักถึง 9-10 ชั่วโมง
จนในที่สุดความพยายามของเธอก็สามารถพาเธอมาอยู่ในทีมเตรียมเดบิวต์ความสามารถพิเศษที่เป็นจุดแข็งของฮารัมก็คือเสน่ห์การแสดงที่น่าดึงดูดและน้ำเสียงในการร้องที่ดีเป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นและใช้เทคนิคการร้องที่ไม่ธรรมดาถึงขนาดที่ยังฮยันซอกยังได้ชมเธอได้ว่าเธอมีเสียงที่หาตัวจับยากนอกจากนี้เรื่องของการเต้นเธอก็ทำได้ดีไม่แพ้กันและสิ่งที่ต้องชื่นชมในตัวฮารัมก็คือการไม่หยุดพัฒนาตัวเองเรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของฮารัมโรลโมเดลของเธอคือโรเซ่แบล็คพิงค์รวมถึงเธอยังเป็นไอคอนิกหรือเป็นแฟนคลับของไอคอนิกด้วยเธอเป็นหนึ่งคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีและมีสำเนียงการพูดระดับเจ้าของภาษาอีกทั้งยังเก่งกีฬาอีกด้วย My little brother is so cute and naughty. บางคนบอกว่าเธอหน้าคล้ายกับนักแสดงโกยุนจองจริงๆแล้วฮารัมสายตาสั้นปกติเธอจึงมักจะใส่แว่นฮารัมถือเป็นเด็กฝึกที่มุมานะพยายามฝึกอย่างหนักตลอดระยะเวลาประมาณ5 ปีในการเป็นเด็กฝึกกับ YG จนในที่สุดก็สามารถทำตามความฝันและก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินของ YG ได้เช่นเดียวกับไอดอลของเธออย่างโรเซ่สมาชิกคนต่อมาโรราหรือชื่อจริงอีดาอินเกิดวันที่ 14 สิงหาคม 2008 เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็กโดยเคยเป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปเด็ก USO Girl ซึ่งเป็นวงเดียวกันกับเฮเยอินนิวจีนส์โดยตอนนั้นใช้ชื่อสเตทเนมว่ายูฮาอีกทั้งเคยเป็นนางแบบเด็กให้กับแบรนด์เสื้อผ้า Tara & Co และในปี 2018 ก็เคยได้ออกรายการ Man vs Chart Korea มาแล้วด้วยก่อนที่เธอจะได้ถูกทาง YG เรียกให้มาออดิชั่นขณะที่อยู่กับ USO Girl และได้ผ่านออดิชั่นเข้ามาเป็นเด็กฝึกของค่ายตั้งแต่อายุเพียง 11 ขวบในช่วงกลางปี 2018 โดยเธอได้ใช้เพลง Roller Coaster ของชองฮาในการออดิชั่นเธอได้เริ่มเรียนเต้นอย่างจริงจังมากขึ้นภายหลังได้มาอยู่กับ YG ซึ่งช่วงแรกเธอก็ทำได้ไม่ดีนักในการประเมินรายเดือนหลังจากได้เลือกใช้เพลง Havana แล้วลืมเนื้อร้องและด้วยความที่ยังเด็กมากๆทำให้เธอนั้นไม่ได้อาศัยอยู่ในหอพักในช่วงเป็นเด็กฝึกเธอได้อยู่ที่บ้านกับครอบครัวและหลังจากเลิกเรียนเธอถึงค่อยเดินทางมาฝึกซ้อมที่ค่าย YG ซึ่งใช้เวลาเดินทางกว่า 2 ชั่วโมงแม้ต้องใช้เวลาเดินทางแต่เธอไม่เคยมาฝึกซ้อมสายเลยเธอใช้เวลาฝึกฝนในทีมเดบิวต์ในฐานะมักเน่น้องเล็กมาโดยตลอดก่อนที่จะมีสมาชิกอีกคนหนึ่งซึ่งเราจะพูดถึงคนต่อไปอย่างชิกิต้าได้เข้ามาอยู่กับ YG อีดาอินเธอสามารถพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วจากเด็กน้อยอีดาอินที่ลืมเนื้อร้องกลายเป็นเด็กสาวที่มีความมั่นใจและเสียงร้องไม่ธรรมดาเธอเป็นหนึ่งในคนที่ลีจองได้ชื่นชมด้วยว่าพัฒนาตัวเองเยอะที่สุดด้วยเวลาเพียง 2 ปีสำหรับสเตทเนมโรรายังฮยอนซอกเป็นคนที่ตั้งให้เธอโดยมีที่มาจากคำว่าออโรราเขารู้สึกว่าเธอนั้นมีความสดใสและจะเป็นศิลปินที่เปล่งประกายได้ความสามารถพิเศษที่เป็นจุดแข็งของเธอก็คือมีพลังเสียงเยอะเสียงมีความใสก้องกังวานแม้จะยังเด็กแต่สามารถสื่ออารมณ์เพลงได้ดีทั้งน้ำเสียงและการแสดงออกทางสีหน้าโดยเธอบอกว่าเธอให้ความสำคัญกับความหมายของเนื้อเพลงนอกจากนี้เรื่องของการเต้นเธอก็ทำได้ดีและมีไว้ความเป็นฮิปฮอปแบบ YG เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของโรล่าเธอเป็นเด็กที่เรียนดีกิจกรรมเด่นเล่นดนตรีได้โดยเคยเข้าร่วมแข่งขัน International Science Contest และด้วยฝีมือการเล่นเปียโนเธอยังเคยผ่านการแข่งขันเปียโนรวมถึงเข้าร่วมงาน Student Music Festival มาแล้วด้วยความที่อายุใกล้เคียงกันเธอจึงได้มาสนิทกับชิกิต้าและนอกจากนี้ยังสนิทกับเฮเยอินนิวจีนส์ที่อายุเท่ากันและเคยอยู่วงเกิร์ลกรุ๊ปเด็กด้วยกันหลังจากเป็นเด็กฝึกมาได้ราว 5 ปีโรรากำลังจะกลายเป็นศิลปินที่เปล่งประกายเหมือนชื่อสเตทเนมของเธอสมาชิกคนสุดท้ายชิกิต้าเธอมีชื่อเล่นจริงๆว่าแคนนี่และมีชื่อจริงว่าริราชาพรเดชาพิพัฒน์อีกหนึ่งสมาชิกเด็กสาวชาวไทยและเป็นมักเน่น้องเล็กของวงเกิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2009 โดยเธอเกิดและโตที่จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชแคนนี่เป็นเด็กกิจกรรมที่ชอบร้องเพลงชอบเต้นจึงได้เรียนเต้นกับร้องเพลงอย่างจริงจังและเคยอยู่กับทีมเต้น cover ชื่อว่า Red Rose รวมถึงได้เข้าร่วมการประกวดเต้นและร้องเพลงมาแล้วหลายเวทีอีกทั้งยังผ่านการทำกิจกรรมหลายอย่างกับทางโรงเรียนโดยเธอได้ศึกษาที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศนครราชสีมาคุณแม่มิงแม่ของน้องแคนนี่ยังได้มีชื่อเสียงในฐานะคุณแม่หน้าเด็กและเป็นครีเอเตอร์ทาง TikTok ที่มี follower หลัก 200,000 อีกทั้งเธอยังมีพี่ชาย1 คนซึ่งก็คือคอปเปอร์เดชาวัฒน์ที่เคยผ่านการประกวด The Star Idol และเป็นศิลปินเด็กฝึก 789 Trainee สังกัดช่องวันอีกด้วยแคนนี่นั้นเป็นเด็กสาวมากความสามารถที่เก่งเกินวัยทั้งในด้านทักษะการร้องและการเต้นโดยมีพี่ลิซ่าที่เธอยึดเป็นแบบอย่างโดยเดือนมีนาคมปี 2021 เธอได้ออดิชั่นกับทางค่าย YG โดยเลือกใช้เพลง In the Name of Love ก่อนที่เธอจะผ่านเข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย YG ซึ่งแม้ว่าเธอจะเข้ามาอยู่กับค่ายได้ไม่นานแต่ด้วยความสามารถของเธอทำให้เธอได้มาอยู่กับทีม Baby Monster โดยเข้ามาเป็นน้องเล็กของกลุ่มเธอได้รับคำชมอย่างมากจากป๋าหยางใน
ในเรื่องของความสามารถและพรสวรรค์และภายหลังการประเมินรายเดือนครั้งแรกอย่างฮยอนซอกก็คิดว่าเธอต้องไปเข้าร่วมกับ Baby Monster โดยเร็วที่สุดเธอเป็นเด็กที่สดใสล่าเริงรักการกินและขยันสร้างมีมในทุกการปรากฏตัวมาตั้งแต่อย่างเด็กแต่เมื่อถึงเวลาต้องทำการแสดงเธอจะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเป็นสาวน้อยมากความสามารถที่มักจะได้รับคำชื่นชมทุกครั้งในการประเมินความสามารถพิเศษที่เป็นจุดแข็งของเธอคือความสามารถรอบด้านและพัฒนาการที่รวดเร็วจนลืมไปว่าเธอเพิ่งอายุครบ 14 ปีเท่านั้นเองเรื่องไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของชิกิต้าหลายคนบอกว่าเธอมีรอยยิ้มคล้ายกับลิซ่าซึ่งลิซ่าก็คือโรลโมเดลของเธอนั่นเองเธอเป็นคนที่ชอบตุ๊กตาหมีและของต่างๆที่มีลายหมีหรือคาแรคเตอร์เป็นหมีชื่อ Stage Name ชิกิต้าเป็นภาษาสเปนแปลว่าสาวน้อยหรือเด็กสาวตัวเล็กๆเธอใช้เวลาเป็นเด็กฝึกราวๆ 2 ปีเท่านั้นก็ได้เดบิวต์แล้วชิกิต้าถือว่าเป็นเด็กสาวที่มีพรสวรรค์สูงและเกิดมาเพื่อเป็นศิลปินและด้วยอายุของเธอที่ยังน้อยอยู่นี่เองเธอยังสามารถพัฒนามากขึ้นได้ไปอีกต่อไปนี้จะเป็นการสปอยรายการ Last Evaluation ใครที่อยากดูเต็มรายการกดข้ามส่วนนี้ไปนะครับแต่ใครที่ดูแล้วหรือใครที่อยากดูสรุปย่อๆของทั้ง8ตอนเราจะเล่าให้ฟังกันนะครับหลังจากที่รู้จักกับสมาชิกทั้ง7คนกันไปแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่รายการ Last Evaluation โดยภารกิจแรก Vocal Mission พวกเธอได้ใช้เพลงของรุ่นพี่ Blackpink โดยมีการแบ่งทีมเป็นทีม A และทีม B ทีมแรกประกอบไปด้วยพาริตาอาฮยอนและรุกะทั้ง3คนได้ถูกเลือกให้ร้องเพลงก่อนของโรเซ่แม้ว่าจะมีปัญหาของการต้องสลับท่อนร้องระหว่างอาฮยอนกับพาริตาแต่สุดท้ายแล้วเพลงนี้ก็ออกมาลงตัวและได้รับคำชื่นชมจากบรรดากรรมการ All my love is gone. Now you're dead and gone. ในส่วนของอีกหนึ่งทีมฮารัมอาซาชิกิต้าและโรราได้ถูกเลือกให้ร้องเพลง Stay หนึ่งในเพลงช้าสุดเพราะของรุ่นพี่ Blackpink It goes through the song like na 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 na. ทั้ง 4 คนแสดงได้น่าประทับใจแต่ก็ได้รับคอมเมนต์จากรุ่นพี่อย่างซูฮยอนอักมิวและยุนวินเนอร์ว่าพวกเธอยังมีจุดต้องแก้ไขแต่หนึ่งในคนที่ถูกชมครั้งนี้ก็คือชิกิต้าที่ทางด้านของโปรดิวเซอร์ Choice 37 ชมว่าเธอสามารถแสดงได้อย่างมีเสน่ห์ตามด้วยภารกิจต่อมาทั้ง 7 คนจะมาร่วมแสดงกันในเพลง Don't Know What to Do ของ Blackpink ซึ่งทุกคนนั้นก็ได้ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่และได้อัดเสียงที่ใช้ตอนแสดงด้วยรวมถึงยังได้ลิซ่ามาร่วมให้คำแนะนำด้วยพวกเธอทั้ง 7 คนทำภารกิจร่วมกันครั้งแรกออกมาให้ดีมากๆฝีมือระดับสามารถเดบิวต์ได้เลยและได้รับคำชมจากบรรดา YG Family ซึ่งซูฮยอนอักมิวได้ชื่นชม 3 คนคือชิกิต้าโรราและอาฮยอนในขณะที่ยุนวินเนอร์ก็กล่าวชมทุกคนว่ามีความเป็นมืออาชีพราวกับได้เดบิวต์มาแล้วก่อนที่ทาง YG Family จะมาร่วมกันทำการประเมินก่อนประกาศอันดับซึ่ง2 สาวชาวไทยชิกิต้ากับพาริตาได้รับคำชมเป็นพิเศษโดยประธานหยางถึงก็เอ่ยปากชมชิกิต้าว่าพัฒนาได้เร็วมากเป็นเบบี้มอนสเตอร์ตัวจริงรวมถึงอาฮยอนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นและได้รับคำชมเป็นอย่างมากก่อนที่สุดท้ายอันดับที่ 1 จะตกเป็นของอาฮยอนตามด้วยชิกิต้าเป็นอันดับ 2 และอันดับ 3 คือพาริตาต่อมาเป็นมิชชั่นเพลงเดี่ยว Vocal Solo Mission ทุกคนได้เลือกเพลงที่จะใช้ร้องซึ่งต้องเป็นเพลงที่แต่ละคนคิดว่าทำได้ดีที่สุดก่อนจะมีการเช็คเพลงในตอนอัดเสียงและประธานหยางก็มาเซอร์ไพรส์ระหว่างการอัดเสียง오늘왜오셨지ซึ่งเขาก็บอกว่าจะมารับฟังแบบ blind test เพื่อมาช่วยเด็กๆทุกคนหลังจากที่ฟังเสร็จเขาก็ทิ้งกระดาษประเมินเอาไว้เป็นคะแนนการเลือกเพลงซึ่ง2 สาวชาวไทยพาริตากับชิกิต้าสามารถทำคะแนนได้อันดับ 1 ร่วมตามด้วยโรราที่อันดับที่ 3 อันดับ 4 อาฮยอนอันดับ 5 ฮารัมอันดับ 6 ร่วมเป็นของลูกะกับอาซาและสำหรับ Vocal Solo Mission คนแรกก็คือพาริตาที่ได้แสดงเพลง All of Me Cause all of me lies only you. ตามด้วยการแสดงของโรราในเพลง Someone You Love I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have. ต่อมาก็เป็นอาซาในเพลง Me Myself and I Ooh, it's just me myself and I solo right until I die cause I คนต่อมาคือชิกิต้าที่ใช้เพลง Traitor You're still a traitor. ถัดมาคือลูกะที่เลือกใช้ 2 เพลงคือ Astronaut in the Ocean และเพลง Men Boom Let's just get this straight for a second. I'ma work even if I don't get paid for progression. I'ma get bring it back, no that the net wide dream won't stop without me. Just pay back. ตามด้วยฮารัมในเพลง Pick Up Your Feelings
ก็จะปิดท้ายด้วยอาฮยอนที่โดนแนะนำให้เปลี่ยนเพลงซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็เปลี่ยนมาเป็นเพลง Dangerously ซึ่งการเปลี่ยนเพลงครั้งนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะเพลงนี้ได้กลายเป็นไวรัลในเวลาต่อมา Love you dangerously หลังจบภารกิจเพลงเดี่ยวก็จะเป็นกรุ๊ป Vocal Mission และพวกเธอได้เลือกเพลง Scars to Your Beautifulก่อนจะได้มีภารกิจสุดท้าย To Anyone Mash Up Mission ที่จะได้เห็นทักษะการเต้นแบบชัดเจนตั้งแต่ในการฝึกซ้อมโดยได้มีการเลือกท่าเต้นจากลีจองครูสอนเต้นโดยเลือกท่าเต้นของฮารัมอาสะและรุกะมาใช้ในเพลงจนมาถึงการได้ท่อนโซโล่พาร์ทที่สุดท้ายแล้วลีจองได้เลือกให้ชิกิต้าได้ท่อนนี้ไปหลังจากที่แสดงเพลงนี้เสร็จทุกคนได้รับคำชมกับ Energy ที่ใส่สุดกับภารกิจสุดท้ายหลังจากจบมิชชั่นในตอนที่ 8 ของ Last Evaluation ยังฮยอนซอกก็ยืนยันว่าตั้งแต่ To Anyone มาจน Blackpink วงเกิร์ลกรุ๊ปของ YG ไม่เคยเกิน 4 คนเขานั้นคิดว่าตัวเลขที่เหมาะสมของ Baby Monster คือ 5 คนซึ่งป่าอย่างก็ไม่ทำให้ผิดหวังเขาได้ดึงเชิงยาวไปอีก 2 สัปดาห์โดยประกาศไลน์อัพสุดท้ายในวันที่ 12 พฤษภาคมโดยวันที่ 11 พฤษภาคมเว็บไซต์ YG Live ก็ได้เริ่มนับถอยหลังก่อนจะเข้าสู่เวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยหรือขึ้นวันใหม่เที่ยงคืนของเกาหลีวันที่ 12 พฤษภาคมโดยทางด้านของยังฮยอนซอกได้ประกาศไลน์อัพ 5 คนออกมาเรียงตามลำดับก็คืออาฮยอนรุกะชิกิต้าฮารัมและสุดท้ายคือพาริตาโดยหลังจากประกาศเสร็จยังฮยอนซอกก็ได้ให้เหตุผลว่าจะมีวงเกิร์ลกรุ๊ปอีกวงหนึ่งที่กำลังเตรียมตัวเดบิวต์อยู่เช่นกันโดยโรราจะถูกวางเอาไว้เป็นเมนโวคอลของวงใหม่นี้ขณะที่อาสะจะไปอยู่กับโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นที่ได้เดบิวต์ปลายปีนี้หรือช่วงต้นปีหน้าแต่ก็เป็นเหมือนกับที่หลายคนคาดการเอาไว้สุดท้ายแล้วยังฮยอนซอกประกาศว่าโดยกระแสของผู้ชมกว่า 99% มีความต้องการให้เด็กฝึก 7 คนเดบิวต์ด้วยกันจึงเป็นที่มาที่เขาใช้เวลาถึง 2 สัปดาห์เพื่อตัดสินใจโดยนึกย้อนกลับไปถึง YG Family โปรเจกต์ที่รวมศิลปินของค่าย YGที่ได้ทั้งทำอัลบั้มและได้ทำคอนเสิร์ตร่วมกันซึ่งแท้จริงแล้ว YG Family นั้นไม่ได้มีเพียงแค่ศิลปินจาก YG แต่ก็หมายรวมไปถึงทุกคนในฐานะผู้ชมด้วยนั่นเองจึงเป็นเหตุผลว่าจะมีการเปลี่ยนจำนวนเมมเบอร์จากที่ตั้งใจไว้ 5 คนเป็น 7 คนโดยถือได้ว่า 5 คนแรกนี้เลือกโดยทางฝั่ง YG แต่ได้มารวมโลรากับอาสะเข้ามาเป็นสมาชิกของ Baby Monster เพราะแฟนๆผู้ติดตามชมซึ่งเปรียบเสมือนดั่งครอบครัว YG นั่นเองก่อนที่ทางหยางจะได้เกริ่นถึงทิศทางต่อไปว่า Baby Monster จะดำเนินกิจกรรมทั้งรูปแบบวงและแบ่งเป็นยูนิตพิเศษซึ่งขณะที่ทีมงานก็ได้เตรียมตัวสำหรับการเดบิวต์นี้อย่างเป็นทางการอยู่โดยอย่างเร็วที่สุดจะเกิดขึ้นในฤดูใบไม้ร่วงของปีนี้เรื่องราวน่าสนใจของ Baby Monster ก่อนการเดบิวต์อย่างเป็นทางการพวกเธอจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 4 ของค่ายต่อจาก Sweetie 2NE1 และ Blackpink จะเป็นวงที่มีสมาชิกต่างชาติมากกว่าสมาชิกชาวเกาหลีสมาชิกชาวญี่ปุ่น 2 คนแรกที่จะได้เดบิวต์กับค่าย YG สมาชิกชาวไทยคนที่ 2 และ 3 ที่เดบิวต์กับ YG ต่อจากลิซ่าชิกิต้าจะกลายเป็นศิลปินไอดอลที่เกิดปี 2009 คนแรกที่ได้เดบิวต์ Baby Monster ยังกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่มียอด Subscriber ถึง 2 ล้านซับเร็วที่สุดในวงการก่อนการเดบิวต์อย่างเป็นทางการซะอีกพวกเธอจะเข้ามาเพิ่มความเข้มข้นในการแข่งขันของวงการเกิร์ลกรุ๊ปจาก K-POP โดยเฉพาะกับวง NMIX LE SSERAFIM New Jeans และ IVE ที่สื่อหลายๆสำนักต่างจับตา Baby Monster จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ป All Rounder สุดครบเครื่องที่จะสร้างชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้รุ่นพี่ที่เคยสร้างเอาไว้พวกเธอทุกคนพร้อมที่จะเดบิวต์แล้วล่าสุด Baby Monster ได้ปล่อย Pre-Debut Song สุดเพราะในเพลง Dream ไปรับชม MV กันได้ เป็นไงบ้างครับนี่เป็นแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของ Baby Monster ที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังพยายามจะหาข้อมูลมาให้ครบถ้วนที่สุดชอบใครเมนใครคอมเมนต์บอกเรากันได้สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและฝากช่องทางการติดตามเราโอติทุกช่องทางด้วยนะครับอันยอง